ทุกอย่างที่ผ่านมาเขาก็ผ่านมาเพื่อที่จะผ่านไปนะโยมแต่เมื่อผ่านมาแล้วเราก็ยึดไว้แล้วก็พอถึงเวลาที่เขาจะผ่านไปเราก็รู้สึกติดใจกับสิ่งที่เรายึดครองอยู่พักหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเป็นทุกข์กับทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วโยมลองนึกถึงนะว่าถ้าใบไม้นี่เป็นเราแล้วลมพัดผ่านมาทุกลมพัดผ่านมาแล้วถ้าใบไม้เนี่ยยึดอารมณ์ของลมไว้นะฉันชอบลมที่มีความอุ่นฉันชอบลมที่มีความเย็นใบไม้จะเศร้าโศกแค่ไหนก็ไม่รู้นะโยมเนาะเพราะว่ามันมีลมผ่านมาทั้งวันชีวิตเราก็คงจะเป็นแบบนั้นมีอะไรหลายอย่างที่ผ่านเข้ามาอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเราพึงพอใจจากการเห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสถูกต้องนะโผฏฐัพพะสัมผัสใจคิดนึกพอสิ่งนี้มาถูกต้องกับเราเราก็รู้สึกพึงพอใจและพออารมณ์นั้นผ่านไปมันก็ทำให้รู้สึกเสพติดและติดใจในอารมณ์นั้นคนจะมีความทุกข์กับตาที่เห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้โยมกายสัมผัสใจคิดนึกลูกตายไปเขามาเพียงเพื่อมาเป็นลูกแล้วก็เขาก็ตายไปแต่เราก็ติดใจด้วยความเป็นลูกแล้วก็ยึดว่าเป็นลูกเราเป็นสามีเราเป็นภรรยาเราเป็นสมบัติเราเป็นตำแหน่งเราเป็นยศเราเป็นร้านของเราเป็นอะไรที่เป็นของเราความจริงทุกอย่างแค่มาผ่านเราไปหรือเรากำลังผ่านสิ่งนั้นไปไม่รู้ใครผ่านใครแต่กำลังเป็นการผ่านซึ่งกันและกันเหมือนกับสายลมที่พัดผ่านใบไม้ไปถ้าใบไม้จะติดใจในรสชาติของลมใบไม้น่าจะเศร้าโศกทั้งวันทั้งคืนเพราะว่าลมพัดมาก็เพื่อจะผ่านไปอย่างนั้นจริงๆงั้นวันนี้ถ้าใครกำลังเศร้าโศกกับอะไรที่มากระทบแล้วยึดไว้ว่าเป็นของเราให้ทราบเลยว่าเรากำลังติดกับดักตัวเองกับดักความคิดที่คิดว่าเป็นของเราแต่ความจริงไม่ได้มีอะไรเป็นของเราตั้งแต่แรกงั้นเรามีหน้าที่เพียงแค่ฝึกตนว่าทุกอย่างที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกอย่างเขาเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปผ่านมาแล้วผ่านไปถ้ายึดไว้ก็เป็นทุกข์ยันตายจริงๆแล้วก็สิ่งนี้แหละที่ทำให้เราเวียนเกิดเวียนตายกันไม่จบไม่สิ้นไม่รู้กี่ภพกี่ชาติมาแล้ว